สิงหาคมเป็นวันที่28ของระยะผ่านเข้าพรรษาพุทธศักราช2512จะได้กล่าวโดยหัวข้อถัดไปว่า กินอาหารของความว่างอย่างพระกินต่อจากที่ได้กล่าวมาแล้วในวันก่อนจะต้องมีการทบทวนถึงเรื่องที่กล่าวมาแล้วในวันก่อนมาตามลำดับนับตั้งแต่ว่าทำงานด้วยจิตว่างยกผลงานให้ความว่างให้กินอาหารของความว่างนี่คือวันนี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ดูจะอยู่ที่ข้อนี้อยู่มากเหมือนกันคือเป็นปัญหาในอีกแง่หนึ่งที่คนมักจะสงสัยว่าถ้าทำงานให้ความว่างเราคนจะกินอะไรปัญหาทำนองนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนมีความคิดแต่ในทางที่จะมีตัวกูของกูอยู่เสมอปัญหาจึงออกมาในรูปนี้เสมอเหมือนกันว่าจะทำได้อย่างไรหรือว่าจะเอาอะไรกินแล้วก็เป็นปัญหาที่ทำให้ไม่อยากจะสนใจเรื่องนี้เรื่องความว่างทีนี้เราจะดูกันให้ดีต่อไปอีกคือว่าอย่าลืมข้อที่ได้พูดมาแล้วหลายครั้งหลายหนเพราะการที่เราเป็นผู้ที่ยังต้องปฏิบัติไม่ใช่เป็นผู้ที่ปฏิบัติเสร็จแล้วถ้าปฏิบัติเสร็จแล้วมันก็เป็นไปในตัวมันเองไม่ต้องมีปัญหาอะไรพระอรหันต์ทำงานด้วยจิตว่างผลงานตกเป็นของความว่างท่านฉันอาหารอย่างว่าง
อย่างความว่างมันเหมือนกับมีหัวข้อกันมาว่าความว่างหรือจิตว่างมันกินอาหารของความว่างซึ่งเป็นวิธีที่พระกินวิธีที่พระฉันให้นึกถึงไอ้บทปัจเจเวกนั้นอยู่เสมอไปว่าผู้กินก็ดีสิ่งที่ถูกกินก็ดีเป็นความว่างเป็นของว่างตัวผู้กินนั้นเป็นของว่างเพราะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลและสิ่งที่ถูกกินนั่นก็เป็นของว่างคือเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินี่การกินนั่นก็เลยกลายเป็นความว่างเพราะไม่มีตัวผู้กินหรือตัวสิ่งที่ถูกกินนี่คำว่ากินอย่างพระกินมันแสดงชัดอยู่แล้วว่าให้ฆราวาสทุกคนทั่วไปเนี่ยเอาอย่างพระหรือว่าเป็นเหมือนกับพระเป็นพระไปเสียเลยถ้ายังรู้สึกกลัวเป็นฆราวาสอยู่มากๆก็พยายามกินอย่างพระหรือถ้าจะไม่ถือตัวว่าเป็นพระหรือเป็นฆราวาสมันก็ต้องกินตามวิธีที่พระกินคือมีความว่างตลอดเวลามาถึงตรงนี้อยากจะขอแทรกเป็นการเตือนอยู่เสมออีกครั้งหนึ่งว่าการปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ที่ถูกก็ไม่ต้องมีพระไม่ต้องมีฆราวาสคือทำเหมือนกันหมดพระก็ทำอย่างนั้นฆราวาสก็ทำอย่างนั้นนี่เป็นความจริงหรือเป็นข้อเท็จจริงแต่ในความรู้สึกของคนทั่วไปไม่เป็นอย่างนั้นเขาแยกเป็นพระเป็นฆราวาสและมีหนำซ้ำแยกห่างจากกันจนจะให้กลายเป็นเดินคนละทางทำคนละอย่างเหมือนที่พูดกันอยู่เดี๋ยวนี้มากที่สุดแม้ในกรุงเทพที่เจริญโดยการศึกษาให้พระทำอย่างให้ฆราวาสทำอีกอย่างโดยถือว่าฆราวาสจะต้องเป็นผู้อยู่ในโลกทำอย่างโลกมีอะไรอย่างที่จะว่าเป็นโลกเป็นโลกียะส่วนพระนั่นจะให้ทำอย่างผู้อยู่ในป่าเป็นไปเพื่อเหนือโลกหรือที่เรียกว่านิพพานแล้วก็แสดงการคัดค้านไม่ให้ชาวบ้านทำอย่างพระที่คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อยังไงจะทำยังไง
ที่จริงนั่นจะเป็นใครก็ตามพระหรือฆราวาสก็ตามต้องทำอย่างเดียวกันโดยหลักเกณฑ์อันเดียวกันหัวข้อเดียวกันเพียงว่าทำมากเพียงแต่ว่ามันทำมากกว่ากันทำน้อยกว่ากันทำสูงกว่ากันทำต่ำกว่ากัน ไม่ใช่ทำอย่างแยกตรงกันข้ามอย่างว่าพระฉันด้วยความว่างและฆราวาสจะต้องกินด้วยความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูอย่างนี้มันเป็นเรื่องผิด ทำให้มีผลเสียหายมีความทุกข์ฆราวาสก็ต้องกินตามทำนองพระกินทำนองด้วยความว่างด้วยจิตว่างด้วยความรู้สึกที่ว่างเช่นเดียวกับที่พูดมาแล้วเมื่อวานนี้น่าเป็นฆราวาสมีภรรยาก็เหมือนกับไม่มีภรรยามีทรัพย์สมบัติก็เหมือนกับไม่มีทรัพย์สมบัติมีสุขมีทุกข์ก็เหมือนกับไม่มีสุขไม่มีทุกข์คือของที่ตลาดก็อย่าเอาอะไรมาคำสอนนี้สอนฆราวาสแท้ๆนี่ก็เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องสูงสุดอย่างเดียวกันจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาส ก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่ายึดถือในการมีการเป็นทีนี้ก็มาถึงปัญหาเรื่องการกินก็คือการบริโภคสิ่งที่หาได้หรือมีอยู่เก็บไว้ซึ่งจะต้องทำด้วยจิตว่างอย่างเดียวกันอีกทำงานก็ทำด้วยจิตว่างกินก็กินผลงานก็กินด้วยจิตว่างจึงเรียกว่ากินอาหารความว่างอย่างพระกินเมื่อถามว่ากินของใครคือกินของความว่างไอ้ที่เก็บไว้โดยบุคคลสะสมไว้โดยบุคคลถ้าเขาทำถูกมาแล้วก็หมายความว่าสะสมด้วยจิตว่างก็คือสะสมไว้ในฐานะที่ไม่ใช่เป็นของกูมันเป็นการทำหน้าที่อะไรบางอย่างหนึ่งตามหน้าที่ด้วยจิตที่ไม่ได้ยึดคิดสำคัญว่าเป็นตัวกูหรือของกูมันก็เลยเหลืออยู่เป็นสต็อกใหญ่ของความว่างเป็นคลังใหญ่ที่สะสมของความว่างเขากินจากนั้นที่พูดอย่างสมมติภาษาคนแต่คนทั่วไปก็ฟังไม่ถูกอยู่ดีแต่ที่จริงมันยิ่งกว่านั้นคือว่าถ้ากินด้วยจิตว่างแล้วมันก็คือกินของความว่างมันเมื่อถึงเวลากินก็ทำจิตอย่างเดียวกับพระคือมีความรู้สึกสำนึกมีส
สติสัมปชัญญะว่าของที่กินนี่ก็เป็นของว่างจากตัวตนคือเป็นธาตุตามธรรมชาติผู้กินก็ว่างจากตัวตนว่าคือธาตุตามธรรมชาติเลยเกิดมีคำที่พวกคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็เป็นนักล่อหรืออยากล่อเมื่อไม่เข้าใจมันก็ล่อด้วยความโง่ของมันเองว่าธาตุกินธาตุพูดว่าธาตุธาตุนะไม่ใช่ธาตุขี้ข้าธาตุกินธาตุหมายความว่าธาตุที่เป็นบุคคลกินธาตุที่เป็นอาหารสำหรับผู้ที่มีความรู้มีสติปัญญาเข้าใจหรือเป็นพระอรหันต์ในที่สุดก็มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าธาตุกินธาตุก็กลายเป็นความถูกต้องเป็นคำพูดที่ถูกต้องก็เป็นความจริงนี่สำหรับคนอันธพาลนักล่อนี่มันก็ถือเป็นแง่ล่อแต่ว่าธาตุกินธาตุมันเขาไม่ยอมเชื่อว่าจะเป็นไปได้มันเอามาล่อแล้วก็เลยล่อต่อไปตามแบบของอันธพาลธาตุมีธาตุหรือว่าธาตุกระทบกับธาตุในเมื่อคนทะเลาะกันหรือว่าธาตุแต่งงานกับธาตุหรือการกระทำอะไรต่างๆในการเสวยอารมณ์ต่างๆการสืบพันธุ์กันจะเรียกว่าธาตุกระทบกับธาตุมันก็เลยเป็นเรื่องน่าหัวที่คำพูดคำนี้มีความหมายได้ทั้งสองอย่างคือเป็นความถูกต้องเป็นความจริงสำหรับผู้ที่รู้แล้วเป็นสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ไม่ยอมเชื่อกลายเป็นเรื่องพูดเล่นพูดล้อสำหรับคนโง่หรือคนอันธพาลก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องธาตุนี่เป็นคำสำหรับล้อโดยเฉพาะในสมัยผมแรกบวชยังมีการพูดล้อทำนองนี้กันหนาหูเหมือนกันมาเดี๋ยวนี้ก็ยังคงมีอยู่หรือว่าจะยิ่งมากขึ้นในเมื่อคนหมุนไปทางวัตถุนิยมจัดมากขึ้นต้องการจะทำอะไรด้วยกิเลสตัณหาด้วยตัวกูของกูจะทำด้วยความว่างหรือจิตว่างไม่ได้ก็เลยคือเอาเป็นของล่อคนที่จะทำอะไรด้วยความว่างหรือด้วยจิตว่างตามแบบตามหลักเกณฑ์ของพุทธศาสนาหรือพูดให้มันรุดเตลิดเปิดเปิงกลายไปเป็นมิจฉาทิฏฐิว่าธาตุตีธาตุฟันธาตุฆ่าธาตุก็เลยไม่บาปหรือว่าธาตุเอาธาตุไปทำบุญกับธาตุ
มันก็ไม่ได้บุญเพราะมันสักว่าเป็นธาตุนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเรื่องความว่างอย่างที่เคยมีมาแล้วในครั้งพุทธกาลครั้งนี้ก็จะต้องมีสำหรับเป็นข้อแก้ตัวหรือเป็นข้อล้อของคนที่ไม่อยากปฏิบัติอย่างนี้หรือปฏิบัติไม่ได้ต้องแก้ตัวให้ตัวเองนั่นแหละโลกมันจึงเป็นไปลักษณะที่เป็นอันธพาลเป็นโลกของอันธพาลไม่ใช่โลกของสัตบุรุษก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทีนี้เมื่อพูดถึงกิเลสมันก็มีลักษณะสำคัญอยู่อย่างหนึ่งซึ่งคุณจะต้องรู้ไว้เสมอรู้ไว้อย่างยิ่งว่าขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมันต้องแก้ตัวให้ตัวมันเองเสมอแล้วก็ได้เสมอมันจะแก้ตัวเสมอแล้วมันจะต้องแก้ตัวของมันได้เสมอคุณต้องนึกถึงตัวเองในเมื่อบิดพลิ้วพยายามบิดพลิ้วพยายามแก้ตัวให้แก้ตัวเองว่าในเวลานั้นแหละมันเป็นผีซะแล้วนะมันไม่ใช่คนมันเป็นผีอวิชชาก็พยายามหาทางแก้ตัวให้ตัวเองจนได้แล้วมันจะลำบากอะไรเพราะมันนึกเองคิดเองว่าเองอะไรเองอยู่คนเดียวก็ต้องแก้ตัวได้ไม่ใช่ไปแก้ตัวกับศาลหรืออะไรตุลาการอะไรที่นั่นแต่ที่นี่ผลร้ายมันยิ่งไปกว่าการไปแก้ตัวที่ศาลที่ตุลาการ คือการที่ตัวมันเข้าข้างตัวแล้วมันว่าอะไรไปได้ตามในความรู้สึกคิดนึกของตัวแก้ตัวจนเป็นเรื่องทำบาปไม่บาปทำอะไรไม่มีอะไรนี่หรือว่าแม้แต่ปลอบตัวเองหลอกตัวเองโดยการปลอบให้มันหายกลัวหายอะไรไปนี่มันก็อยู่ในพวกนี้ที่ทุกข์ก็คือการไม่ซื่อตรงต่อตัวเองความไม่ซื่อตรงต่อตัวเอง หลอกตัวเองกบฏตัวเองนี่เรียกว่าข้อแก้ตัวถ้าไม่รู้เรื่องนี้ไม่ระวังเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นก็จะต้องล้มละลายก็มีทางมีโอกาสที่จะแก้ตัวเสมอไป เราเรียกกันว่าความเลวไหลหรือความอะไร ยิ่งเฉพาะสมัยนี้แล้วก็ยิ่งเป็นได้มากเพราะคนมันเรียนมากเก่งในการที่จะใช้เหตุผลตามหลักนั้นตามหลักนี้ตามหลักโน้นแต่ในที่สุดก็รวมอยู่ในหลักของพูดผีปีศาจที่มีความเห็นแก่ตัวเป็นอวิชชาตัณหาอุปาทาน
มันก็เกิดผลขึ้นมาอย่างสาสมกันพูดหยาบก็คือสมน้ำหน้าของการที่เป็นคนเจ้าปัญญาเจ้าความรู้ความคิดเพื่อการแก้ตัวนั่นเหมือนกับหมอความหรือทนายความที่เขาจะแก้ตัวให้จำเลยนั่นมันเรื่องวัตถุเรื่องข้างนอกเรื่องของความหลอกลวงแต่พอมาถึงเรื่องจริงของธรรมชาติมันไม่เข้าใครออกใครมันก็จะตบหน้าให้อย่างสาสมกันแล้วก็โดยไม่รู้สึกคือมันมีความทุกข์อย่างร้ายอยู่มีความทนทรมานอยู่ด้วยโรคจิตโรคประสาทโรคอะไรต่างๆมาแล้วก็ไม่รู้มันมาจากไหนต้นเหตุมาจากไหนจะแก้ไขได้อย่างไรก็ล้วนแต่ไม่รู้ถ้ามันมีอาการมันก็ตกนรกทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลาจะมีนิสัยเคยชินไปแต่ในทางแก้ตัวคือตามใจกิเลสที่เป็นตัวกูเป็นของกูนี่มันยากสำหรับคนธรรมดาสามัญที่จะ มีธรรมะคุณต้องมองในข้อนี้ให้เห็นด้วยว่ามันยากที่คนธรรมดาสามัญที่ปล่อยไปตามเรื่องของคนธรรมดาสามัญจะมีธรรมะได้อย่างไร เพราะตลอดเวลานั้นตลอดเวลาที่จะเกิดมาจนบัดนี้มันไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะสนใจแต่เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องตัวกูเรื่องของกูมีความหมายมั่นปั้นมืออยู่ตลอดเวลาไม่มีธรรมะพอถึงจุดสูงสุดเข้ามันก็มีผลเป็นความทุกข์สูงสุดเป็นความทรมานใจที่สุด ก็จะทำอย่างไรเป็นบ้าไปก็มีตายไปก็มีที่ยังไม่เป็นบ้าที่ยังไม่ตายก็ทนทรมานเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นมีปัญหาเต็มไปหมดแม้เรื่องการทำการงานก็เรียกว่ามีความทุกข์ทรมานทั้งที่มีเงินมากมีชื่อเสียงมากมีอะไรมากจนกระทั่งมีความป่วยทางประสาทซึ่งมันทำให้สูญเสียความรู้สึกในการดำรงตัวอยู่ในความสงบหรือความเยือกเย็นไปจนหมดสิ้นเลยถ้าเชื่อโชคก็ไปแก้ปัญหาทางโชคทางอะไรไปถ้าเชื่อผีสางเทวดาก็ไปแก้ปัญหาทางผีสางเทวดาไป หรือแม้ที่สุดถ้าจะทำอย่างดีที่สุดแล้วที่จะไปหาหมอ ขอยากินมันก็แก้ไม่ได้เพราะว่ายานั้นมันก็ระงับได้ประเดี๋ยวประดาวส่วนต้นเหตุอันแท้จริงมันไม่ถูกตัดไม่ถูกถอนกินยาเข้าไประงับไปได้ประเดี๋ยวประดาวพอหนักข้าวมันก็ชินเป็นไม่ได้ผลอะไรเพราะต้นเหตุสมุฏฐานของโรคมันไม่ถูกทำลายหรือไม่ถูกถอนที่มันก็ถอนไม่ได้เพราะไม่มีธรรมะพอเพราะไม่เคยสนใจมาก่อนเลย
ผมเคยบอกเสมอทุกคนว่าธรรมะนี่มันเหมือนกับอาวุธที่วิเศษแต่ก็เหมือนกับอาวุธธรรมดาคือต้องเป็นของคู่มือเป็นของคู่มือหมายความว่าเราดับฉวยใช้สอยมันอยู่อย่างคล่องมือคู่มือมันก็อาวุธเนี่ยมันต้องฝึกการใช้ฝึกเรื่องอาวุธอยู่จนคล่องแคล่วพอถึงเวลามันจึงจะใช้ได้จะมีปืนมีดาบมีหอกอะไรก็ตามมันต้องฝึกการใช้อยู่จนคล่องแคล่วพอถึงเวลามันจึงจะใช้ได้เดี๋ยวนี้มันไม่มีการฝึกเลยมันก็ใช้ไม่ได้ใช้ไม่สำเร็จประโยชน์มีอาวุธก็มีเสียเปล่ามีปืนมีดาบมันก็มีเสียเปล่ามันใช้ไม่ถูกวิธีไม่มีประโยชน์ที่พอมาถึงเรื่องของธรรมะของคนโง่มันยิ่งไปกว่านั้นอีกคือมันถึงกับไม่มีอาวุธคือธรรมะนั้นในเมื่ออาวุธคือธรรมะนั้นมันต้องมีอยู่กับเนื้อกับตัวคล่องแคล่วอยู่กับตัวรู้ศึกษารู้และปฏิบัติมาจนคล่องแคล่วอยู่กับเนื้อกับตัวพอกิเลสเกิดขึ้นมันจึงใช้ฆ่ากิเลสได้เดี๋ยวนี้มีแต่เรื่องเงินของกูปากเรื่องเงินของกูทองของกูลูกของกูเมียของกูจนลิงด่าโดยการล้างหูใส่หน้าอยู่ทุกวันมันจะมีอะไรมาช่วยได้คือมันจะมีธรรมะคือเป็นอาวุธเลยแล้วมันจึงไม่มีการฝึกการใช้เลยเพราะอาวุธก็ไม่มีจะไปฝึกยังไงนี่ก็ตามประเพณีว่าเขาว่าธรรมะหรือศาสนาเนี่ยมันดับทุกข์ได้คนเหล่านั้นก็คิดว่าคงจะดับได้ตามเขาว่าแล้วก็มาวัดมาหาธรรมะมาหาศาสนาแล้วส่วนใหญ่ก็มารดน้ำมนต์จะมากกว่าหรือถึงมาเพื่อจะศึกษาธรรมะนี่แหละมันทำไม่ทันเราในขณะที่หัวมันทนทรมานอยู่ด้วยความทุกข์โดยโรคประสาทอะไรเป็นคนนี่มันฟังธรรมะไม่รู้เรื่องแล้วว่ามันจะช่วยได้อย่างไรนี่ภาวะปัจจุบันมันเป็นอยู่อย่างนี้นี่คือมาพูดว่าโอ้กินอาหารของความว่างอย่างพระกินมันก็ได้ยินเป็นคำพูดที่บ้าบอที่สุดทั้งที่คำพูดนี้มันถูกต้องที่สุดคนวันนี้ก็ฟังเป็นเรื่องของคนบ้าพูดอานิสงส์ของการที่ไม่เคยยุ่งกับธรรมะไม่เคยมีธรรมะทำบุญให้ทานสิ้นเงินไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วมันก็ไม่เคยมีธรรมะเพราะมันไม่เคยให้ทานมันเคยลงทุนแต่ลงทุนค่าเพื่อเอากำไรหลายเท่าเสมอไปที่ทำบุญให้ทานไปเป็นแสนเป็นล้านมันไม่ใช่บริจาคตัวกูของกูออกไปมันเป็นการลงทุนเพื่อฝากไว้ชาติหน้าก็มีเขาเรียกว่าฝากธนาคารของพระพุทธเจ้าไว้นี่เขาว่าเองฝากธนาคารไว้ในสวรรค์เมื่อตายแล้วจะไปเก็บเกี่ยวผลหลายสิบเท่าในสวรรค์อย่างนี้มันลงทุนค่าเพื่อตัวกูของกูที่มากออกไปมันไม่ใช่ธรรมะ ถ้าเป็นธรรมะมันต้องขยี้บทขยี้ตัวกูของกูทำลายตัวกูของกู
นั้นคนที่ทำบุญให้ทานเป็นแสนเป็นล้านแล้วก็ไม่ช่วยอะไรได้ในการที่จะไม่เป็นโรคเส้นประสาทมันมีแต่เพื่อตัวกูของกูเข้ามาด้วยนี่เรื่องทำบุญให้ทานนี่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมถูกด่าอยู่ตลอดเวลาเขาไปว่าเขาอย่างนี้ที่ถ้าแกจะลองทำเสียใหม่จะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องธรรมะแล้วบริจาคเงินไปเป็นแสนเป็นล้านโดยที่ถูกต้องโดยความคิดนึกรู้สึกที่ถูกต้องนั่นแหละมันจะมีบุญจริงๆจะได้บุญจริงๆก็จะมีธรรมะจริงๆที่จะทำลายอุปสรรคศัตรูทางวิญญาณให้หมดไปได้นี่ก็เรียกว่าเขาทำบุญจริงๆทำบุญถูกวิธีจริงๆเรียกว่าทำบุญชนิดที่มีความหมายเป็นการล้างบาปบุญนี่แปลว่าล้างบาปก็ได้แต่เขาไม่ทำบุญเพื่อล้างบาปเขาทำบุญเพื่ออิ่มใจสบายใจฟูใจไอ้คำว่าบุญมันก็แปลอย่างนั้นได้เครื่องฟูใจเครื่องอิ่มใจที่เขาหวังว่าชาติหน้าต้องได้รวยกว่านี้หลายสิบเท่ามันก็ฟูใจมันก็อิ่มใจมันเป็นบุญประเภทนั้นไปสิไม่ใช่บุญประเภทขัดล้างออกไปขัดสีให้สะอาดมันถ้าว่าเป็นคนที่มีธรรมะจริงมันก็ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาในการหาเงินก็ดีในการมีเงินก็ดีในการใช้เงินก็ดี สามารถทำด้วยจิตว่างนั้นทำงานด้วยจิตว่างยกผลงานในความว่างกินอาหารในความว่างทำอยู่ได้ทำไปได้ที่ทางภายนอกมันก็มีทรัพย์สมบัติมีบุตรภรรยาสามีเกียรติยศชื่อเสียงอะไรได้เหมือนกันในภายนอกมันก็มีไปตามเรื่องของภายนอกตามเรื่องของสมมติตามเรื่องของวัตถุเพื่อความสะดวกแก่การเป็นอยู่นี่ ส่วนภายในใจมันไม่ได้ยึดถือเป็นตัวกูของกูมีภรรยาก็เหมือนกับไม่มีภรรยาก็เป็นผู้ที่ร่วมงานกันเท่านั้นเองแม้แต่จะทำการงานหรือจะบริโภคผลการงานหรือจะบริโภคผลทางเพศทางอะไรก็ตามใจมันก็เป็นเรื่องของการประพฤติธรรมไปหมดถ้าหากว่าทำไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เป็นตัวกูของกูพยายามก็ทำไปตามหน้าที่ตามธรรมชาติจะต้องทำที่เขาว่ามันทำไปด้วยตัวกูของกูแล้วมันก็ต้องมีความทุกข์ที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์แต่จะทำตามรอยพระอรหันต์ถ้าใครปฏิเสธก็ไม่ต้องพูดเป็นเรื่องนี้ถ้าใครยอมรับว่าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์แต่เราพยายามเดินตามรอยพระอรหันต์ให้มากเท่าที่ทำได้มันก็ได้มันก็เป็นเรื่องที่จะพูดกันรู้เรื่องทีนี้เขา
เขาทำไปในทำนองที่ว่ามันแยกทางกันเดินกูกับพระอรหันต์นี่ต้องแยกทางกันเดินกูเอาตามเรื่องของกู นี่ก็จึงสอนจึงขอร้องว่าจะเอาเรื่อง ว่างเรื่องอนัตตามาสอนชาวบ้านคือห้ามให้เอาเรื่องหัวใจของพุทธศาสนามาสอนชาวบ้านแต่ผมบอกว่ามันไม่มีเรื่องอื่นมันมีเรื่องเดียวมันต้องเอามาสอนในลักษณะที่พอเหมาะสมพอสมควรกันคือเดินตามรอยพระอรหันต์ในลักษณะที่พอสมควรกันเท่าที่จะทำได้ มันจะเป็นชาวบ้านชนิดไหนก็ตามใจจะต้องมุ่งตรงไปแนวเดียวกับพระอรหันต์เดินตามหลังพระอรหันต์ ให้มากเท่าที่จะเดินตามก้นฝรั่ง มันก็จะปลอดภัยที่เดินตามก้นฝรั่งหรือเดินตามกิเลสตัณหาเดินกันอย่างหมดเนื้อหมดตัวต่อสู้เพื่อให้ได้ทำอย่างนั้นอย่างยิ่งเป็นที่กำลังต่อสู้กันให้พวกผู้หญิงพวกนุ่งสเกิร์ตสั้นมันต่อไปได้อีกกำลังต่อสู้กันอย่างยิ่งที่กรุงเทพในระหว่างผู้มีปัญญามีอำนาจเพื่อให้ได้ทำตามนั้น เนี่ยที่จะเดินตามก้นฝรั่งแล้วก็เอากันเต็มที่จะเดินตามรอยพระอรหันต์นี่หลับหูหลับตาปิดหูปิดตาเพื่อทีเดียวที่เรามาพูดเรื่องทำงานด้วยจิตว่างยกผลงานในความว่างกินอาหารในความว่างมันก็เลยเป็นเรื่องบ้าที่สุดในโลกนี้ตามความรู้สึกของคนเหล่านั้น แต่แล้วก็ขอให้ย้อนไปดูความทุกข์ทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นที่ทับถมมากขึ้นทั้งส่วนตัวบุคคลและสังคมนี่ไปดูให้ดี ก็จะเห็นว่ามันมีมูลมาจากเรื่องนี้คือมีมูลมาจากการที่ไม่ยอมเดินตามหลังพระอรหันต์เลยแม้ในสัดส่วนที่พอเหมาะสมกับตนเองมันไม่เท่าไรมันก็จะเต็มไปด้วยคนที่มีจิตใจเป็นการตกนรกทั้งเป็นมากขึ้นเต็มไปทั้งโลกก็ต้องเป็นอย่างนั้นคุณไปดูที่บ้านนอกคอกนาความเจริญยังมาไม่ถึงยังเป็นอยู่น้อยในบ้านในเมืองที่ความเจริญแผนใหม่มาถึงมันก็เพิ่มในความตกนรกทั้งเป็นอยู่ในใจมากขึ้นทั้งส่วนตัวบุคคลและส่วนรวมเป็นสังคมไม่ยอมกินอาหารด้วยความว่างจากความว่างของความว่างเพื่อความว่างอย่างพระกินจะกินเพื่อตัวกูของกูด้วยอันตะกละละโมกละมาบเหมือนพูดสีปีศาจทางเนื้อหนังขอให้ทุกๆองค์พอใจที่จะพิจารณาปัจเจเวกยถาปัจจยังปฏิสังขารโยอัจฉมยาให้เคร่งครัดยิ่งขึ้นไปอีก ในการที่จะกินอาหารประจำวันในการที่จะนุ่งห่มจีวรในการที่จะ
ใช้สอยเครื่องไม้ใช้สอยแม้ที่สุดจะใช้ยารักษาโรคยาเป็นไปในทางสำอางเพื่อตัวกูของกูหรือว่ายาเลยเป็นที่นึกว่าเพราะมันกลัวตายเพราะกูจะตายกูจึงจะกินยานี่มันมากไปนะไอ้กูมันต้องตายนะอย่าอวดดีเลยไม่วันใดก็วันหนึ่งไอ้กูมันจะต้องตายนะนี่อย่าบ้ามากถึงจะกินยาแก้ตายรักษาโรคแก้ตายเพียงเพื่อให้กินยารักษายาเพียงเพื่อบำบัดความทุกข์ยากลำบากที่มันกำลังเป็นอุปสรรคในระหว่างที่ยังไม่ตายนี่เพื่อให้ทำงานไปได้เพื่อให้มีชีวิตพอเหมาะสมทำการงานหน้าที่ที่มีประโยชน์ไปได้อย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ยว่าแม้แต่จะกินยาเนี่ยก็ยังจะต้องกินเพื่อเพียงเท่านี้อย่าเพื่อตัวกูของกูมันไม่รู้จักหายแล้วโรคถ้ามันมีโรคตัวกูของกูจัดกินยาอะไรก็ไปมันก็ไม่รู้จักหายมันก็จะมีเผลอมีสลับคร่าวมีวิตกกังวลมีอะไรไปตามเรื่องของมันซึ่งจะต้องเจ็บป่วยอยู่เสมอเนี่ยคนมันมีตัวกูของกูจัดแต่อย่างนี้มันจึงกินยาแม้แต่การกินยาก็เพื่ออย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกินอาหารนุ่งห่มใช้สอยเครื่องใช้สอยแม้แต่เรื่องกินยาเราก็ต้องรู้ไอ้กระฐานประมาณที่พอเหมาะพอดีเรื่องตัดหัวใจเปลี่ยนใหม่มันเป็นเรื่องบ้าบอที่สุดเท่ากับเรื่องไปโลกพระจันทร์เหมือนกันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรทำหรือต้องทำมันเป็นเรื่องเกินไปในทางศาสนาต้องถือเป็นเรื่องโง่หรือเรื่องบาปเรื่องไม่ถูกศีลธรรมในการที่ไปทำอะไรที่ฝืนกฎธรรมชาติมากเกินไปเมื่อควรตายมันก็ควรตายควรต้องตายหรือควรตายไปทำเกินนั่นมันลำบากพวกเรามีผลไม่คุ้มกันกับที่จะได้แล้วจะเพิ่มความลำบากมากขึ้นกว่าเราเอาเวลาเอาอะไรไปทำอื่นจะดีกว่าไอ้คนที่ควรจะตายก็ควรจะตายไป ไม่ไปเสียเวลาลงทุนมหาศาลเพื่อความเป็นอยู่ชนิดที่ใช้อะไรไม่ได้ ผมไม่ยอมเปลี่ยนหัวใจหรือไม่ยอมทำอะไรเป็นน้องแม้ใครจะมาทำให้ฟรีๆไม่ต้องเสียเงินนี่จึงถือว่ามันเป็นเรื่องเกินไปมันเป็นเรื่องบ้าบอมันก็ไปโลกพระจันทร์ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรในโลกนี้ให้มีความสงบสุขก่อนดีกว่า เหยียบตัวกูของกูให้แหลกละเอียดไปก่อนถึงจะไปเหยียบพระจันทร์จะดีกว่าไอ้เรื่องนี้มันจำเป็นกว่า เนี่ยจึงมาขอร้องมาอ้อนวอนมาสั่งสอนว่าทำงานด้วยจิตว่างยกผลงานให้ความว่างกินอาหารให้ความว่าง ขอให้ทำเป็นประจำวันทุกชั่วโมงทุกนาทีจะแก้ปัญหาต่างๆได้รวมทั้งจะไม่เป็นโรคหัวใจจนต้องเปลี่ยนนะมันจะอยู่ไปได้สบายจนถึงอายุขัยของมัน
รีบไปทำผิดวิธีเป็นของแสลงที่ทำให้เป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันเป็นโรคอะไรต่างๆเพิ่มความยุ่งยากลำบากขึ้นหลายร้อยหลายพันเท่าโดยไม่ต้องจำเป็นโดยไม่มีความจำเป็นมันทิ้งธรรมะมันไม่มีธรรมะมาแต่เกิดจนบัดนี้มันจึงเป็นโรคชนิดนี้แล้วก็เสียเวลาเยียวยารักษากันไอ้คนเจ็บนั่นก็เสียเวลามากเสียเงินมากไอ้เพื่อนมนุษย์ที่เป็นหมอเป็นอะไรก็ปล่อยยุ่งยากลำบากเสียเวลามาก ถ้าอย่าเป็นโรคนี้มันก็ได้พักผ่อนสบายกันทั้งคนเจ็บและทั้งหมอ เดี๋ยวนี้มันกำลังเป็นไปในการในลักษณะจะทำให้เสียเวลามีความทุกข์ทรมานยุ่งยากกันทั้งคนเจ็บและทั้งหมอ ก็คือทั้งโลกเพราะไม่เดินตามหลังพระอรหันต์ไปเดินตามก้นฝรั่งอย่างหลับหูหลับตาอย่างสุดชีวิตจิตใจใช้คำอย่างนี้ เราเดินตามหลังพระอรหันต์กันตามความสามารถที่เราจะทำได้เป็นอยู่ด้วยจิตว่างทำงานด้วยจิตว่างยกผลงานด้วยความว่างกินอาหารของความว่างผมก็พูดพร่ำเพรื่อซ้ำๆซากๆเรื่องนี้โดยหวังว่าคงจะเข้าใจกันสักวันหนึ่งแม้ไม่เข้าใจทั้งหมด ก็เข้าใจพอจะเดินตามหลังพระอรหันต์ได้บ้างในระยะห่างๆก็ยังดี ด้วยอย่าให้กลายเป็นคำล้อเหมือนที่ชอบเอาไปล้อกันเรื่องจิตว่างใช้คำว่าจิตว่างเป็นคำสำหรับล้อ มันคือแบบวิสัยของอันธพาลที่ไม่รู้จักหัวใจของพุทธศาสนาให้ความหมายว่าจิตว่างแล้วก็ไม่รู้ไม่ชี้อะไรไม่รับผิดชอบอะไร ที่จริงจิตว่างนี่คือจะรู้จะชี้จะรับผิดชอบทุกสิ่งและจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ไม่มีอะไรเหลือในจิตว่างไม่รู้ไม่ชี้อะไรมันเป็นจิตว่างแบบอันธพาลเหมือนจิตใจของผู้พูดซึ่งรู้จักแต่ความว่างอันธพาลมันก็ใช้แต่ความหมายนั้นไปเรื่อย นี่ถ้ารู้ความหมายที่ถูกต้องของพุทธศาสนาก็ใช้อีกอย่างหนึ่งในทางที่ทำมนุษย์ทั้งโลกให้มีความสงบสุขป้องกันในวิกฤตการณ์ที่จะเกิดขึ้นแม้แก่บุคคลโดยเฉพาะบุคคลเช่นเป็นโรคเส้นประสาทนี้ไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นนี่สรุปความสำหรับวันนี้มันก็มีว่าแม้ในขณะที่จะเปิบเข้าปากแล้วมันก็ยังต้องทำไปด้วยจิตว่างเมื่อทำงานก็ทำด้วยจิตว่างทำไร่ไถนาทำอะไรก็ตามให้ถูกต้องตามวิธีของพุทธศาสนาถ้าจะเอาเงินเอาข้าวเปลือกอะไรมาเก็บไว้ก็เก็บไว้ถูกต้องตามวิธีของพุทธศาสนาที่เรียกว่ายกให้ความว่างใส่ไว้ในคลังของความว่างพอถึงทีที่จะมาหุงมาแกงมาต้มมากินมาเปิบเข้าปากมันก็ต้องทำไปด้วยจิตว่าง ที่เรียกว่ากินอาหารจากความว่างเนี่ยคุณเอาไปคิดไปนึกจะอยู่เป็นพระก็ตามจะสึกออกไปก็ตามมีหลักเกณฑ์อย่างเดียวกันเดินตามหลังกันไปเป็นแถวไปทิศทางเดียวกันอย่าไปแยกหันหลังกลับมาแยกทางกันเดินก็จะต้องไปถึงจุดสูงสุดที่มนุษย์
ควรจะไปถึงหรือสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะได้รับพยายามทำไปทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีที่จะเป็นอยู่ด้วยจิตว่างเราเรียกรวมความเป็นคำเดียวกันว่าเป็นอยู่ด้วยจิตว่างถ้าแยกออกไปเป็นส่วนๆก็ทำงานด้วยจิตว่างยกผลงานในความว่างกินอาหารความว่างนั้นแยกออกไปเป็นอย่างๆแต่รวมกันหมดแล้วคือว่ามีชีวิตเป็นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกโดยจิตว่างโดยความว่างมันเป็นยารักษาโรคที่ดีสำหรับผู้ที่เป็นโรคอยู่แล้วเพราะมันจะป้องกันโรคสำหรับโรคที่ยังไม่เป็นมันจะเป็นอาวุธที่ดีที่มีอยู่คู่มือประจำมือที่ใช้มันได้คล่องแคล่วจะฟาดฟันศัตรูได้ฉับไวทันควันในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแต่การฝึกฝนอยู่อย่างนี้มันก็ฝึกเพลงอาวุธไว้คล่องมืออยู่ตลอดเวลาแต่การกินอาหารความว่างอย่างพระกินอยู่เสมอไปอย่าได้เผลอเป็นความตะกละตัวกูกินพูดผีปีศาจกิน จนเป็นโรคทางจิตทางวิญญาณเต็มไปหมดเพราะการกินเวลา1 ชั่วโมงเราก็หมดลงแล้ว